ดูสิมาเร็วมาดูก่อนเร็วมาเดินมาไหนดูสิดูหน้าหน่อยโอ้อยากไปไหมเท้าใช่ไหม ไงไปอยู่บ้านเปล่าเห็นไหมอย่างน่ากลัวกันเนาะขาหักจะกัดยังไงซื้อเป็ดแตงโม